สดและดีไอ้นายตะกี้ด้านนิสัยไม่เสื่อมไม่เสียไม่เป็นขวัญเป็นมิ่งอย่าเอาผู้หญิงมาเป็นเมียพอได้มามาด่าแต่เมียพอเนื้อเป็นมันลุกขึ้นแต่เช้าละนางเฝ้ากองไฟไม่ได้ทำอะไรละนางก็โปกดำปีนางจมโอเรียวเร่งเหนื่อยอ่อนที่หาเหล่าเอามาถอดนี่สักองก็ไม่มีไอ้ไก่ตีเที่ยงเลี้ยงมันเอาไว้มันก็ดันจังไรและลงจังเหล่ามาพอดีมาคุยเคลียหาเหยื่อคิดกินก็พื้นปีกและก็บินมีไปโน่นบินไปนี่บังเอิญเมียเขาก็ตื่นขึ้นมาเขามายืนวางท่าอย่างสง่าราศีมายืนว่ายืนด่าไก่ชนเออมึงนี่ดีกว่าคนไอ้ไก่ชนอาปรีตื่นขึ้นมายังรู้หาอยู่กินได้คือพี่หายมาดิ้นไอ้หากินตัวนี้ดูมันว่ามานั่งหน้าโซโมดูมันชังหน้าโง่ปะโซโซลามดีไอ้หมาเขาที่ไอ้เลี้ยงมาเอาไว้มันมานั่งฟิ้งไฟใกล้ก็เอกอยู่พอดีได้ยินเนี่ยข้ามายืนด่าถามหัวจะด่าหมาหรือด่าผัวไม่รู้ตัวกันเลยนี่เอ่ยว่าจ้าว่าเมียจ๋าด่าใครอ่ะเอ่ยว่าจ้าว่าเมียจ๋าด่าใครเมียก็สวนได้อย่างไว้ว่าด่ามึงนะสิด่ามึงเอ้ยอย่างนั้นก็เลี้ยวไปถ้าด่าข้าเมื่อไรเป็นตรงใดเจอดีมองเห็นหน้าเมียมันดั่งกินเกลือจิ้มผิวมานานมองเห็นหน้าสาวเหมือนกินไข่ดาวหมูแฮมมองเห็นแก้มเมียแบ่งเหมือนเดือนเสียมาคืนทางแรมแม่เต็มเหมือนดังแก้แม่มช่างสวยช่างแจ่มเหมือนจันทร์วันเส้นผมเมียสาดเหมือนจับเรือราดไสจับผมสาวสาวคราวไรนิ่มเหมือนจับไม้ลายหมื่นพันเส้นดูหุ่นเมียเราใหญ่โตเหมือนเขาพระสุเมนในเหมือนหุ่นสาวทั้งเขาทั้งเด่นมันช่างมือหนึ่งเขาตึงออกมาดูผิวของเมียเมื่อเนื้อใสเกลือตาแข็งเมื่อดินที่แตกระแหงทั้งเขียดเล็บอกอกอกทำหารอยิ้มเมียเรามาดังแมวเหงาที่ห่วงกลางปลาแม่เมื่อรอยิ้มน้องติมเบอร์ห้าพอเธอยิ้มมาท้องฟ้าสดใสได้ยินเสียงเมียประหนึ่งว่าเสือทำรังฟังแล้วตกใจทุกอย่างล้วนแล้วแต่คำว่าไอ้เหี้ยลงท้ายคุณเมียเสียหมดแล้วจะไปโทษฝีมือของใครแก่แค่ไหนฉันยังรักใครเพราะจืดเพราะเจิดก็เล่าเพราะเฒ่าก็มีอ